เอาน้องโอไปไหนน้องโอคุณโอยังไม่เข้าโอเคขอเชิญทุกท่านน้อมกราบศรีรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังฆเมนาโถนิมนต์แม่ชีอู๊ดนะคะแสดงธรรมค่ะถูกค่ะวันนี้จะพูดเรื่องแจ้งไปแล้วนะไอ้เรื่องแต่งงานกับสุญญตาเนี่ยเคยพูดไปแล้วปิดหน้ากล้องเหรอโอเคปิดแล้วค่ะเรื่องนี้เรื่องไอ้ที่แม่ชีแจ้งไปแต่งงานกับสุญญตาเนี่ยแม่ชีเคยพูดไปแล้วตอนนั้นคุณพจน์ไม่ได้อัดคลิปค่ะคุณพจน์ไปปฏิบัติธรรมแต่วันนี้ก็เลยแบบว่าไม่อยากเอาเรื่องเนี้ยแม่ชีอยากเอาเรื่องนี้นำมาเผยแผ่ญาติธรรมแต่ว่ามันก็จะพิเศษกว่าคราวที่แล้วมันพูด2 คำก็จะไม่เหมือนกันหรอกพูดพิเศษก็คือว่าจะแทรกด้วยสภาวะธรรมว่าสภาวะธรรมของสุญญตามันเป็นยังไงเอาตามความเป็นจริงเนาะเราบอกสุญญตาว่างแต่ไม่รู้ว่างยังไงนะแต่แม่ชีจะบอกว่าลักษณะตรงเนี้ยมันเป็นยังไงสภาวะจิตตรงที่บอกเป็นว่างเป็นสุญญตาเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะมาว่ากันก็บอกว่าแต่งงานกับสุญญตาเนี่ยทำไมมันถึงแต่งงานกับสุญญตาชื่อเรื่องก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือว่ามันเป็นอ่าบทเนี้ยมันเป็นบทพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อพุทธทาสก็เอาของหลวงพ่อมาแล้วก็แทรกด้วยสภาวะธรรมของสุญญตามามามาแบ่งปันกันว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าสภาวะธรรมสุญญตาเนี่ยก็เกิดจากการปฏิบัติของแม่ชีนั่นแหละว่ามันเป็นยังไงนะมันก็อธิบายให้กันฟังแต่บางท่านเนี่ยอาจจะเจอแล้วแต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกกันในนี้เลยว่ามันเป็นยังไงอันนี้การรู้ธรรมนั้นน่ะเขาบอกว่ามันมีหลายแบบฟังเขาพูดเราก็รู้ธรรมบรรลุธรรมได้พูดให้เขาฟังเนี่ยขณะที่แม่ชีพูดให้ฟังเนี่ยก็สามารถบรรลุธรรมได้คนที่ไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยเขาสามารถพูดได้นะเขาพูดตามหลักปริยัติเนี่ยเขาก็จะมีเขาก็จะพูดได้แต่สมมติว่าเราไม่ได้บรรลุธรรมเราพูดให้เขาฟังเนี่ยเราก็สามารถบรรลุได้นะแบบเวลาพูดให้เขาฟังเราต้องทำความเข้าใจกับข้อความอันนั้นข้อความตรงนั้นก่อนแล้วถ้ามันทำความเข้าใจมากๆเข้าเนี่ยจิตมันตั้งมั่นก็สามารถให้บรรลุธรรมได้หรือจะเมื่อเราท่องก็ได้ท่องสาธยายบทสวดมนต์หรือเมื่อสอนเมื่อคิดก็ได้พิจารณาที่สำคัญคือเมื่อทำสมาธิค่ะอันนั้นนะให้ถือว่ามันเป็นโอกาสมันหลักไอ้พวกเหล่านี้มันเป็นโอกาสเหล่านี้มันเป็นโอกาสแห่งการที่จะรู้ธรรมเอาคำว่ารู้ธรรมก็แล้วกันนะรู้ธรรมเข้าใจธรรมถึงธรรมก็แล้วกันรู้ธรรมน่ะบางทีก็อ่ยังไม่มีภูมิธรรมนะแค่รู้เฉยๆถ้าถึงภูมิธรรมเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาทั้งรู้ทั้งเข้าถึงภูมิธรรมตรงนั้นด้วยไอ้ปัญหาทุกๆปัญหาน่ะมันก็แก้ด้วยคำว่าธรรมมีธรรมะมันแก้ได้หมดแต่คนทั่วไปก็คำเนี้ยเขาจะฟังไม่ถูกว่ามันจะแก้ยังไงสุญญตามันจะปฏิบัติยังไงวะปฏิบัติข้อไหนให้มันรัดกุมเอออันนี้ก็คือว่าไอ้คำว่าแต่งงานสุญญตาเนี่ยมันเป็นสมัยของหลวงพ่อพุทธทาสซึ่งมันก็ค่อนข้างจะนานมาแล้วแม่ชีก็แบบชื่อเรื่องมันน่าสนใจดีก็เอามาก็คือว่าก็ถามว่าใครแต่งงานกับสุญญตาแต่งงานแล้วกับสุญญตามันก็จะหมดปัญหาทันทีตอนนี้แม่ชีก็เอามาพูดเกี่ยวกับว่าไอ้สุญญตาสภาวะเป็นไงของหลวงพ่อไม่ได้บอกนะแม่ชีก็จะเอามาแบ่งปันกันว่าสภาวะจิตตรงเนี้ยมันเป็นสุญญตาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุญญตาเนี่ยใครแต่งงานก็ได้นะจะเป็นเขยเป็นสะใภ้ได้หมดเลยนี่เขาก็พูดกันเป็นอุปมาก็คือว่าพูดอุปมาเป็นอุปมาทิฏฐานเออเป็นอุปมาให้ฟังมันไม่ได้มีอะไรมาใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรหรอกแต่ว่าอุปมาให้ฟังไม่มีใครเป็นเขยเป็นสะใภ้อะไรหรอกผู้ชายผู้หญิงก็แต่งงานกับสุญญตาได้อันนี้ก็แบบว่า
พูดให้เกิดความมันเป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้มันเร้าใจอะอืมนะมันเป็นสุญญตานะถ้าพูดแบบธรรมาทิฏฐานก็คือว่าธรรมาก็คือเป็นพูดแบบธรรมะนั่นแหละคือว่ามันพ้นจากความเมื่อเราที่เราเห็นจากพ้นจากความเป็นหญิงเป็นชายพวกท่านในห้องเนี้ยจะผ่านการปฏิบัติตามรูปแบบมาแล้วทั้งนั้นแหละมันจะมีสภาวะหนึ่งถ้าพวกท่านปฏิบัติถึงขั้นเนี้ยแต่แม่ชีคิดว่าน่าจะได้กับทุกท่านแหละเพราะว่าห้องเนี้ยมันก็พูดง่ายๆนะต้องผ่านการปฏิบัติมาแล้วมีประสบการณ์แล้วก็คือมันจะมีสภาวะหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเป็นตัวเรามองไม่เห็นเป็นตัวเขานั่นแหละแล้วมองไม่เห็นว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมันจะมีตรงนี้นะคะลองดูว่าพอจะจำได้ไหมอันนั้นแหละค่ะมันจะมองไม่เห็นความเป็นหญิงเป็นชายอันเนี้ยมันถึงแบบว่ามันถึงได้ว่าแต่งงานกับสุญญตาน่ะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงกับผู้ชายนะคะมันจะเหนือมันจะพ้นจากความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยนั้นน่ะมันเป็นรวมอยู่ในมันเป็นอันเดียวกับที่เรียกว่าสุญญตาพ้นไปแล้วตอนที่ปฏิบัติเนี่ยนะแม่ชีทำไมถึงเอาสภาวะจากการปฏิบัติตามรูปแบบเพราะว่ามันจะเห็นสภาวะอ่ามันเป็นไปตามสภาวะที่เราจากการปฏิบัติมันจะเห็นนะคะมันจะเห็นแต่ว่ามันจะอยู่กับสุญญตาได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ละท่านนะแต่จะเห็นว่าช่วงที่เราปฏิบัติมากๆเราจะเห็นว่ามันไม่มีความเป็นหญิงเป็นชายตรงเนี้ยมันเห็นจริงๆนะเออฉะนั้นสุญญตาเนี่ยมันต้องไม่เป็นหญิงเป็นชายนะมันก็พ้นจากความเป็นหญิงเป็นชายไปฉะนั้นมันก็จึงแบบมันก็ไม่ได้เป็นเขยเป็นสะใภ้อะไรเนาะมันก็ว่ากันไปตามนี้ถ้าภาษาธรรมเนี่ย มันก็ต้องภาษาธรรมเนี่ยมันจะไกลไกลไปกว่าเรื่องหญิงเรื่องชายไม่มีเอ่อมันก็คือว่ามันเข้ามาสู่สภาวะเดิมเกาะสภาวะเดิมของจิตอะก่อนที่จะมีอะไรเดิมคำว่าธรรมคำเดียวเนี่ยที่จริงน่ะมันไม่มีอะไรนั่นแหละธรรมคำเดียวเนี่ยเดิมทีของเราเนี่ยจิตเราน่ะมันไม่มีอะไรเดิมทีเดิมล้วนๆเลยเดิมตั้งต้นเลยอะไม่มีอะไรนั่นแหละเขาเรียกว่า เป็นธรรมแล้วธรรมนี่มันรวมทุกอย่างนะอย่างยกตัวอย่างพวกนิกายเซนเขาก็บอกเลขเริ่มเดิมทีเนี่ยของเขาก็แบบไม่มีอะไรนะมันก็คล้ายๆของเราไงมันก็เหมือนของเราเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีจิตเราไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมันก็จะเกิดไอ้สิ่งอะไรขึ้นมามันเป็นปรุงแต่งขึ้นมาจนเกิดเป็นโลกเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรขึ้นมานั่นแหละจากความที่มันไม่มีอะไรเดิมทีไม่มีอะไร เออแต่จิตมันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บมันก็มีโลกมีมนุษย์มีเรามีเขาขึ้นมาอันนี้แหละจากความที่ไม่มีอะไรมันจะต้องมีอะไรที่เอ่อที่เป็นต้นตอหรือที่มาของทุกสิ่งก็คือว่าเดิมทีจิตไม่มีอะไรตอนหลังมันจะมีขึ้นมามันมีอะไรขึ้นมามันต้องมีต้นตอของมันอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยนะเออไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็นภาษาธรรมคำว่าภาษไม่ความคำว่าไม่มีอะไรน่ะมันเป็นภาษาธรรมที่มันลึก มันลึกนะเป็นภาษาธรรมถ้าพูดกับคนข้างนอกที่เขาไม่ได้เคยผ่านการปฏิบัติอะเขาไม่เข้าใจมันต้องผ่านการปฏิบัติดูจิตดูใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเอ่อภาษาธรรมเนี่ยมันเป็นภาษาที่ลึกเดิมทีไม่มีอะไรแล้วก็เกิดความคิดว่ามันมีตัวเรามันจะมีความเป็นตัวเราอีกทีหนึ่งเออเดิมจิตเดิมไม่มีอะไรและแล้วหลังจากนั้นมันก็ดับไปอีกก็เข้าสู่ความไม่มีอะไรไปอีกมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแบบนี้อยู่ตลอดเอออยู่ตลอดเลยนะตามธรรมชาติของมันแล้วมันก็สู่ความไม่มีอะไรจนหมายความว่าไอ้แรกสุดเนี่ยมันหมายถึงขณะที่กำลังฟังแม่ชีก็แล้วกันเอาขณะเนี้ยขณะจิตแรกสุดอันเนี้ยเออไม่มีอะไรนะหลังจากนั้นฟังแม่ชีไปปุ๊บแล้วจิตเกิดไปคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีอะไรขึ้นมาไงเริ่มแบบมันก็ฟังอยู่ตอนฟังอยู่ไม่มีอะไรแต่ขณะที่ฟังจิตมันไปเผลอคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรเกี่ยวกับทางโลกนั่นแหละมันก็เริ่มมีอะไรขึ้นมาเสร็จแล้วหยุดคิดแล้วว่าเอ้ยเราเผลอไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเป็นแบบไม่มีอะไรต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปไอ้ช่วงที่มันมีอะไรเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของมันเป็นธรรมของมันอยู่แล้วเออเรียกว่ามันเกิดเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นมาก็คืออิทัปปัจจตาที่แม่ชีเคยพูดไปแล้วนะ
พูดเยอะนะอิทัปปัจจยตาเนี่ยไอ้ตัวกูของกูเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้ามันไม่มีอะไรมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเออเพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าไม่มีอะไรนั้นมันจะต้องมีอะไรที่เป็นเหตุทำให้เกิดตัวกูขึ้นมาแรกเริ่มเดิมทีไม่มีอะไรแต่มันมีเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นมาจนมันมีอะไรขึ้นมานั่นแหละนะฟังอย่างงงนะอย่างนี้มันหมายความว่าภาษาธรรมเนี่ยนะถ้าเป็นภาษาโลกก็คือว่าภายในจิตทีแรกนั้นน่ะมันไม่มีอะไรภาษาทางโลกนะแต่นี้มันทำหลังจากไม่มีอะไรปุ๊บมันเกิดการปรุงแต่งสังขารขึ้นมาเกิดเป็นตัวกูของกูขึ้นมาทั้งทางจิตทั้งวัตถุทั้งโลกอะไรด้วยก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ที่ว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันปรากฏขึ้นเนี่ยแล้วมันก็เริ่มปรากฏออกมาเช่นนั้นแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นที่ไม่ปรากฏเราเรียกว่าธรรมตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดขึ้นเออเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็จะมีอะไรมาปรุงแต่งเนี่ยธรรมมันก็คือธรรมชาติมันเป็นกฎของธรรมชาติตามหลักอิทัปปัจจยตาคือเป็นหน้าที่ตามธรรมชาติธรรมที่เป็นธรรมชาติมันเป็นกฎของธรรมชาติที่จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าธรรมในตรงเนี้ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมานี่แหละในกรณีเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีสิ้นสุดอันนี้แม่ชีพูดถึงจิตคนทั่วไปมันเป็นแบบนี้นะเออนะมันก็จะแบบมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเออตั้งอยู่ก็คือว่ามีการปรุงแต่งขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันก็ดับไปในที่สุดก็คือมันก็ไม่มีอะไรมันวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแบบไม่มีสิ้นสุดจากอนันตะแล้วก็สู่อนันตะจากเดิมมีความว่างก็เข้าไปสู่ความว่างเหมือนเดิมอืมนะอันนี้ไม่ได้พูดหมายถึงผู้ที่บรรลุธรรมเป็นระยะอะไรนะปุถุชนทั่วไปก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเขาไม่รู้ตื้นลึกหนาบางมันเกิดจากมันเป็นภาวะที่ไม่มีที่สิ้นสุดเออแล้วก็ไปสู่ภาวะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันอนันตะสู่อนันตะอันนี้เคยพูดแล้วครับภาษาเนี้ยมันก็ฟังอนันตะก็คือว่าไม่มีอนันตการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสู่ความที่ไม่มีอะไรเหมือนกันก็พูดง่ายๆว่าไปสู่ภาวะที่ไม่สิ้นสุดแล้วก็ต้องดับไปมันมีการดับไปการดับนั้นมันก็ไม่มีสิ้นสุดเหมือนกันเออเช่นกันสรุปแล้วว่าภาษาธรรมก็ว่าแรกเดิมไม่มีอะไรแล้วจึงมีอะไรขึ้นมาแล้วดับไปสู่ความไม่มีอะไรเมื่อพูดภาษาของคนเรามันก็ไม่มีอะไรเออเช่นอ่าพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยพระเจ้าของคริสเตียนของเราก็คือพระธรรมนี่แหละเออก็จะเห็นว่าคำนวณด้วยสติปัญญาของคนมันก็ถอยไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรอันนี้ยกตัวอย่างของสภาวะธรรมที่มันเกิดที่ปฏิบัติถึงขั้นที่เรียกว่าเห็นการเกิดดับของจิตนั่นแหละเกิดขึ้นสภาวะธรรมตรงเนี้ยมันก็จะบอกเราก็มาเทียบเคียงกับสภาวะในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยมันมีเกิดขึ้นจะเห็นจิตที่มันเกิดดับมันไวมากจะเห็นจิตที่มันช่องว่างที่มันเกิดดับมันจะมีถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆเราจะไม่เห็นช่องว่างตรงนั้นช่องว่างตรงนั้นที่จิตมันเกิดดับถ้าจิตที่เขาเรียกอะไรอืมีความตั้งมั่นมีสมาธิที่ตั้งมั่นสมาธิที่แข็งแรงก็แล้วกันก็จะเกิดปัญญาทำให้ฉินช่องว่างที่จิตมันเกิดดับตรงนั้นน่ะอันนี้แม่ชีพูดถึงสภาวะธรรมตรงนั้นแต่ของหลวงพ่อบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีไม่มีอะไรก็คือจิตแล้วมันจึงมีอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปนั่นมันจะเห็นการดับของจิตก็เข้าไปสู่ความที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอันนี้เป็นภาษาของหลวงพ่อแต่ว่าถ้าแม่ชีพูดถึงภาษาสภาวะธรรมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นก็คือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรแต่พูดถึงว่าถ้าเรามองถอยถอยออกไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรแต่มีสิ่งที่เป็นที่มาของสิ่งทั้งปวงเป็นต้นต่อมันมีสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นต้นต่อของมันสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ้นสุดคือมันมีเบื้องต้นที่ไม่มีสิ้นสุดเบื้องต้นของมันไม่สิ้นสุดแล้วก็ไปสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรไม่ได้เนี่ยก็คืออ่าเราไปอยู่ตรงต้นเรื่องต้นเลยคืออวิชชาความที่เราไม่รู้อันนี้ไม่ได้ไม่พูดถึงคนที่มีภูมิธรรมรู้ธรรมอะไรนะเราพูดถึงคนทั่วๆไปนี่แหละก็คือว่าเริ่มต้นมันเริ่มมาจากมีอวิชชา
นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ้นสุดนะถ้าเรายังหาทางออกไม่ได้เราก็จะวนเวียนในสังสารวัฏตรงนี้อวิชชาวงจรของปฏิจจสมุปบาทนั่นเองเอออธิบายว่าจุดตั้งต้นนั้นน่ะเออสัตว์ก็เดินเวียนไปเวียนตามไปในสังสารวัฏมันก็ไม่รู้ว่าสังสารวัฏนั้นน่ะจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากตรงไหนไม่รู้ไม่รู้มันเริ่มจากตรงไหนนะอันนี้ก็ตอบไม่ได้เริ่มต้นด้วยอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงเงี้ยมันไม่รู้ว่ามันเริ่มตัดตรงไหนเป็นฝ่ายข้างต้น มันก็รู้ไม่ได้ว่าคืออะไรข้างข้างเมื่อข้างเริ่มต้นเราไม่รู้เลยมันมันมันคืออะไรข้างหน้าเราก็ไม่รู้อยู่แล้วมันก็วนเวียนไปตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเรามองถอยหลังลงมาแล้วถอยหลังลงมาจากเราไม่เดินตามอวิชชาน่ะถอยออกมาเนี่ยมันจะเป็นนิพพานเออ อยู่แล้วนะในจิตของเรานี่แม่ชีพูดหมายถึงในจิตของเรานะเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นอวิชชาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเวียนไปเรื่อยๆก็คืออวิชชาเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทแต่ถ้าถอยออกมาถอยหลังออกมามันจะเป็นสภาวะนิพพานเออทำไมมันถึงมีนิพพานทุกคนมีอยู่แล้วเพราะว่าแต่มันเวียนว่ายในสังสารวัฏถ้ามันเวียนว่ายนานๆมากเข้าเนี่ยวันหนึ่งมันก็ต้องถึงนิพพานอยู่ดีเออ เวียนว่ายไปเรื่อยๆไม่ผ่านมันจิตน่ะมันจะต้องเกิดปัญญาอยู่แล้วมันจะต้องรู้อยู่แล้วมันก็จะถึงนิพพานโดยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นอันนี้มันเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเป็นธรรมชาติงั้นเราไม่ต้องปฏิบัติธรรมสิเรายังไงเราก็ถึงนิพพานอยู่แล้วเออแต่ว่าการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นอิทธัปปัจจยตานะที่เราทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานแต่เอาพระนิพพานเป็นที่สุดอะมันอยู่ข้างหลังไปเลย เออคนเราเนี่ยมันก็รู้ไม่ได้ว่าวิชามันตั้งต้นเมื่อไหร่อวิชามันตั้งต้นเมื่อไหร่อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างพวกคริสเตียนเนี่ยเขาก็ไม่รู้พระเจ้าตั้งต้นเมื่อไหร่เหมือนกันเขาไม่รู้พูดแต่ว่าแรกเริ่มเดิมทีนะมีพระเจ้าพระเจ้าคือแสงสว่างของเราก็คือพระธรรมก็คือแสงสว่างเหมือนกันเป็นกฎธรรมชาติของมันแรกเริ่มเราไม่รู้มันมาได้ยังไงไอ้ต้นเออมันเนี่ยถ้าธรรมก็คือแสงสว่าง แล้วก็อันเนี้ยทั้งพระเจ้าทั้งพระธรรมเนี่ยมันก็เป็นกฎธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยอันนี้ไม่มีใครเถียงได้นะในหลักสากลเนี่ยบังคับลงไปเลยว่ามันเป็นของปรุงแต่งเกิดขึ้นได้มันปรุงแต่งขึ้นมาเออก็คืออวิชชาปรุงแต่งให้เกิดขึ้นจนเกิดโลกเกิดมนุษย์เกิดสัตว์โลกอะไรขึ้นมาอย่างนี้แหละฉะนั้นโลกก็ต้องเกิดขึ้น ก็เป็นโรคคราวเดียวหรือคราวไหนกี่โรคก็แล้วแต่มันก็ต้องเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของอิทธิปยตานี่แหละโรคนี้เกิดมาแล้วกี่ครั้งก็ตามมันก็เป็นอ่าอันเป็นอันตั้งต้นตรงนั้นนั่นแหละมันทำให้เกิดขึ้นตามหลักอิทธิปยตาตามธรรมชาติของมันมันก็เลยไม่รู้ว่าสุญญตามอยู่ตรงไหนวะอยู่ที่ไหนหาสุญญตาอยู่มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยไงแล้วเราจะไปแต่งงานกันที่ไหนล่ะก็พูดว่าไม่มีอะไรมันเป็นภาษาธรรมที่สูง สุญญตาเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยเป็นภาษาธรรมที่สูงแล้วก็เอ่อมันสูงกว่าคำว่าถ้าเราจะพูดคำว่ามีธรรมเนี่ยมันก็คล้ายๆว่ายังไม่ยังมีอะไรอยู่มันยังไม่ว่างอยู่ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรถ้าบอกมีธรรมยังมีอยู่นะเนี่ยอย่างพวกนิกายเซนเขาก็ว่าทีแรกอะมันไม่มีอะไรเลยเออแต่มันเผลอนิดเดียวมันก็มีความหลงเกิดขึ้นมาเนี่ยความหลงตรงนี้นะมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นตัวตั้งต้นให้มันมีอะไรขึ้นมาชั่วขณะที่มันมีความหลงความโง่เนี่ยจิตมันทำลายความโง่ได้มันก็กลับมาฉลาดเหมือนเดิมเอออันนี้แหละคือการที่จิตมันจะพัฒนาเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละเกิดความฉลาดขึ้นมันก็คือว่าหมดความหลงหมดความโง่เท่านั้นเองแหละเออเมื่อจิตมันรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็หมดสงสัย นั่นแหละมันหมดสงสัยไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็เท่าเดิมก็คือไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปฉลาดอะไรกว่านี้แหละก็คือรู้ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆแล้วไม่มีอะไรก็คือว่าว่างจิตมันเข้าสู่สภาวะเดิมอ่ะอ้าวแล้วสภาพบางคนมีญาติธรรมสงสัยนะว่าจิตเดิมเราทีอ่ะจิตเดิมทีของเราน่ะมันบริสุทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มีคนถามนะเป็นคำถามที่แบบเขาฉลาดนะเออเขาบอกว่าจิตเดิมทีเราฉลาดเราไม่มีอะไรอยู่แล้วแล้วเราไปเจอเขาเรียกอะไรมีอารมณ์เข้ามากระทบทางทวารทั้ง6เนี่ยมันก็ทำให้มันมีอะไรขึ้นมาเออ
มีอะไรขึ้นมาพอจิตมันรู้ตามความเป็นจริงมากที่สุดแล้วมันก็เกิดความไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วก็ถามว่ามันก็กลับไปสู่สภาพเดิมใช่ไหมครับคุณแม่ชีบอกใช่แล้วมันก็จะปรุงแต่งอีกไหมถ้าเกิดว่าถึงทำจนถึงที่สุดแล้วจิตมันรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับไปไปสู่สภาพเดิมเริ่มแรกเพราะว่ามันรู้แล้วเออเดิมทีของจิตเราน่ะมันเป็นเขาเรียกประภัสสรตอนนั้นน่ะสามารถมันยังไม่รู้ตามความเป็นจริงไงมันสามารถที่จะรับอารมณ์ที่มากระทบอะไรก็ได้มันรับหมดสังขารปรุงแต่งหมดเป็นจิตตสังขารปรุงแต่งหมดจนถึงขั้นที่ว่าจิตมันเริ่มรู้ความจริงเนี่ยมันก็จะรู้ความจริงแล้วมันก็จะไม่กลับไปแบบเดิมอันนี้ญาติธรรมที่เขาไม่เคยปฏิบัติพอเขาฟังเรื่องนี้เขาก็มันเป็นคำถามที่เขาเริ่มที่จะเข้าใจตรงนี้แล้วนะเออที่เขาพูดว่าไม่มีอะไรหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเพิ่งจะแบบไม่มีอะไรมันจริงๆนะมันเพิ่งจะมันเกิดละลอกฟองของอวิชชาอืมชั่วขณะหนึ่งแล้วมันเกิดความคิดที่มีตัวกูของกูขึ้นมานี่แหละมันเกิดละลอกฟองของอวิชชาจนเกิดเป็นอุปทานขึ้นมาแล้วมันก็หมดไปเออมันหมดไปนะโดยจิตธรรมดาของคนทั่วไปนี่แหละคนธรรมดาปุถุชนน่ะเขาก็มีสุญญตานะแต่เขาไม่รู้เออเมื่อมันหมดความต้องการแล้วเป็นไงเรื่องเนี้ยที่เราคิดอยู่เนี่ยมันก็ดับไปแล้วมันก็ว่างเท่าเดิมนั่นแหละเออแล้วก็ไม่มีอะไรเท่าเดิมนั่นแหละอย่างนี้แหละมันรัดสั้นแล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายมาก ถ้าเราปฏิบัติตรงนี้นะมันง่ายเออมันมีทางที่จะว่างมีทางที่อ่าจะได้แต่งงานกับสุญญตาเรื่อยไปเราก็ว่าเป็นอุปมาที่ฐานไปพูดคำว่าว่างนี้คือจิตมันจะเข้าถึงและมันซึมซาบอยู่ในสุญญตาได้ง่ายกว่าที่พูดว่าไม่มีอะไรเออคำว่าว่างเนี่ยมันจะพูดมันซึมซาบเข้าอยู่ในสุญญตามากกว่าสุญญตามันก็คือความว่างนั่นแหละนั่นแหละถ้าพูดคำว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ยังมันยังมีคำว่าไม่มีอะไรมันต้องว่างจิตมันว่างอย่างเงี้ยคำว่าแต่งามสุญญตาเนี่ยมันก็คือไม่ได้เป็นอะไรชั่วขณะที่เราไม่มีอุปทานว่าเป็นตัวเราตัวเขาเออแต่ว่าปุถุชนทั่วไปมันคือไงมันแต่งงานกับสุญญตาแล้วมันก็หย่าเร็วไงมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันหย่าเร็วก็คือว่ามันเป็นแค่ไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยมันก็เลิกแล้วแล้วก็ไม่แต่งแล้วเลิกแล้วมันก็เป็นมีอะไรมาปรุงแต่งเข้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แต่งกันอีกเนี่ยวนเวียนอยู่เนี้ยปุถุชนเนี่ยเขาก็เดี๋ยวเกิดอุปทานเดี๋ยวก็ไม่เกิดอุปทานวันหนึ่งเนี่ยมันหลายครั้งหลายหนนะมันก็คือเรื่องไอ้ปฏิจจสมุปบาทอะมันอยู่ในวงจรตรงนี้ไงเออนะคะแล้วก็ขณะที่อุปทานดับไปมันเข้าถึงความดับความไม่มีอะไรก็ช่วงนั้นแหละเขาก็ได้ลิ้มรสของสุญญตาปุถุชนเขาก็ได้นะแต่เขาไม่รู้แค่นั้นเองอันนี้เราก็มาบอกสภาวะตรงเนี้ยมันมีให้เราสังเกตดูที่มันเป็นความดับสนิทพอเผลอคิดอะไรปุ๊บมันก็มีอวิชชาปรุงแต่งในทางทวารทั้ง6เลยอะแล้วก็หย่ากันอีกไงหย่ากันอีกแล้วก็มีความทุกข์อีกนะไอ้ที่แบบว่าจะแต่งงานสุญญตาโดยไม่มีการหย่าเลยก็คือพระอรหันต์เท่านั้นอันนี้นะโดยแท้จริงอะก็คือแต่งงานแบบตลอดกาลไปเลยเราก็ว่าเป็นแต่งงานไปก็คืออยู่ด้วยอยู่กับสุญญตานี่แหละเออแต่ถ้ามีตัวกูของกูถ้าไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็มีสุญญตาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็หย่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแต่งงานสุญญตาเนี่ยพูดโดยแบบมันก็พูดแบบบุคลาธิฐานก็คือว่าพูดถึงแบบขณะนั้นน่ะช่วงขณะมันมีไหมที่พวกท่านทั้งหลายช่วงขณะนั้นน่ะพวกท่านไม่ได้คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันมีในวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีนะเออไม่มีตรงนั้นนะช่วงนั้นจะเป็นอ่าที่ไม่ได้เป็นตัวกูของกูอะไรเงี้ยไม่มีความเป็นเรื่องความเป็นหญิงเป็นชายได้เออช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นสุญญตาซึ่งแต่งงานกับหญิงหรือชายก็ได้ให้พูดเป็นอุปมานะเปรียบเทียบแบบเพราะว่าคนอันนี้ที่บอกว่าแต่งงานสุญญตาแบบไม่ชี้พูดเพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบสำหรับคนที่ทั่วๆไปเขายังมีกิเลสเขาก็ชอบในเรื่องนี้แหละเราก็เอาเรื่องเนี้ยเรื่องที่มันยังเป็นกิเลสอยู่เนี่ยมาแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องเอาเรื่องโลกุตตรธรรมเข้าไปแทรกด้วยไม่มีหญิงมีชายเป็นโลกุตตรธรรมแหละเมื่อถึงสภาวะตรงเนี้ยมันเข้ามาด้วยกันเป็นเรื่องของโลกุตระแต่ขึ้นต้นด้วยเหมือนโลกิยะนะแต่จริงๆพอกลายเป็นเรื่องโลกุตระธรรมบางคนก็จะฟังยากหน่อย
แต่ว่าพวกท่านน่ะแม่ชีเชื่อว่าฟังไม่ยากหรอกเออเหมือนกับยกตัวอย่างอย่างเช่นแม่ชีว่าไอ้ความยากที่จะเห็นสุญญตามันเป็นยังไงเหมือนกับการเรียนพระไตรปิฎกในสมัยก่อนก็แล้วกันสมัยแม่ชียังอายุไม่เยอะก็แล้วกันนะเคยเห็นคนเรียนพระไตรปิฎกเป็นพระนั่นแหละไม่มีฆราวาสเรียนหรอกเขาเปรียบเทียบอันนี้เป็นความเปรียบเทียบของหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าเปรียบการเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเหมือนกับการปิ้งช้าง เอาอย่างนี้เลยนะว่ามันแบบมันยากยังไงหมายความว่าการจะปิ้งช้างตัวหนึ่งให้มันสุกเนี่ยมันก็ต้องมีพิธีรีตองนะมันก็ใช้เวลามากขนาดไหนแล้วคิดดูว่าช้างมันจะสุกได้เนี่ยการเรียนธรรมะเรียนพระไตรปิฎกมันก็ต้องตั้งใจขนาดนั้นแหละมิฉะนั้นมันก็ไม่ได้ผลนะจากการปฏิบัติธรรมจริงๆมันก็เหมือนการปิ้งช้าง ท่านอื่นน่ะแม่ชีท่านไหนที่บรรลุธรรมได้เร็วแม่ชีก็อนุโมทนาแต่อันนี้แม่ชีพูดถึงบุคคลทั่วไปอย่างเช่นแม่ชีนี่แหละการที่จะปฏิบัติธรรมมันต้องทำขนาดปิ้งช้างมันต้องใช้ความอดทนและมันก็นานมากกว่าจะเกิดผลถ้าปิ้งช้างได้ก็ใช้ได้แหละก็แต่งงานกับสุญญตาหมายเรื่องจะแต่งงานกับสุญญตามันก็ง่ายทีเดียวแม่ชีผ่านการปฏิบัติธรรมใช้เวลามากแล้วก็มีความยากลำบากเจอความยากลำบากมีอุปสรรคเยอะ เขาเรียกอะไรที่เรียกว่าเจอน้ำตาเช็ดหัวเข่าอะประมาณนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นน่ะใช้เวลานานนะก็คือผ่านการปฏิบัติทั้งตามรูปแบบแล้วก็ไม่ตามรูปแบบปฏิบัติเองด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามสำนักด้วยนะคะแต่ว่าการปฏิบัติของแม่ชีเนี่ยก็คือว่าเอาจริงไงมันต้องมีความตั้งใจเอาจริงเออแล้วก็ปฏิบัติตามรูปแบบของแม่ชีเนี่ยก็พูดเลยว่า มันประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ได้เข้าไปปฏิบัตินะคะประสบความสำเร็จในรูปแบบของเขาว่าเขามีเกณฑ์อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีที่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จสำนักไหนก็ประสบความสำเร็จหมดแต่ไอ้ที่เราไปสำเร็จตรงนั้นน่ะมันต้องดูจิตที่ว่าสำเร็จตรงนั้นมันไม่ได้บอกว่าคุณหมดกิเลสนะยังไม่ใช่นะเออ เพราะเราจะรู้ตัวไงเราปฏิบัติถึงขนาดนั้นนะเราจะรู้ตัวมันต้องมีอะไรมันยังมีไอ้นี่อยู่นิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกของเราเองนะคะแต่บางครั้งมันก็อธิบายไม่ได้เออเออมันไม่ใช่ว่าอันนี้หลวงพ่อพูดนะไม่ใช่แม่ชีนะในพระธรรมเทศนาบอกว่าหลวงพ่อบอกว่ามันไม่ใช่ว่าการสนทนาธรรมตั้งใจฟังธรรมแค่2 ชั่วโมงแล้วก็รู้ธรรมะหมดอะหลวงพ่อบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นคำของหลวงพ่อค่ะไม่ได้คำของแม่ชีเพราะแม่ชี ไม่กล้าพูดอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่บรรลุธรรมได้เร็วเนาะมันก็ตามยุคตามสมัยไปแล้วแต่เหตุปัจจัยการเรียนธรรมะเนี่ยมันก็ต้องรู้ถึงข้อเท็จจริงด้วยเหมือนกับการขายเหมือนกับการปิ้งช้างอะแหละมันแบบว่าก็มันก็ต้องใช้ความพยายามฝึกฝนใฝ่รู้เอาเองด้วยเออหรือมันจะตักตำราแต่ก็ใฝ่รู้เอาเองด้วยการปิ้งช้าง 1ตัวเนี่ยมาให้สุกกว่ามันก็จะยากลำบากเราให้นึกถึงตรงนั้นกันมันเป็นการอุปมาว่ามันยากขนาดไหนเออปัจจุบันนี้เรียนพระไตรปิฎกเนี่ยมันก็เออเมื่อก่อนเขาเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยมันก็ต้องคนสมัยก่อนอ่ะมันต้องมีความหมายมั่นปั้นมือมุ่งสร้างกำลังใจใหญ่โตนะจะเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยมันฉะนั้นมันหาคนเรียนยาก อืมเพราะว่าเรียนพระไตรปิฎกมันต้องเรียนเรื่องอะไรซ้ำๆยิ่งเป็นบาลีด้วยซ้ำๆซากๆหลายปีเนี่ยก็ดูครูบาอาจารย์เราก็แล้วกันอย่างพระอาจารย์เจ้าคุณเนาะท่านเรียนบาลีตั้งแต่ท่านเป็นเณรนั่นแหละมันไม่ได้เรื่องง่ายนะก็ต้องอนุโมทนาท่านแหละแต่ไม่ได้ง่ายแล้วท่านก็เป็นผู้ที่เรียนเก่งอยู่อะพูดง่ายๆภาษาบ้านเราเนี่ยนะบางคนก็เรียนไม่ได้นะรุ่นอาจารย์เจ้าคุณน่ะบางคนเรียนไม่ได้ก็ต้องล้มเลิกไปเขาว่ามันยากขนาดไหนหรือบางคนบวช3 เดือนทนไม่ไหวก็แหกพรรษาออกไปก็มีเนี่ยอันนี้ยังไกลจากที่จะแต่งงานกับสุญญตานะยกตัวอย่างให้เรื่องแต่งงานกับสุญญตาเนี่ยมันเป็นเรื่องเอาธรรมะชั้นสูงไปเปรียบเทียบกับอุปมาเรื่องชาวบ้านเนี่ยอย่างที่แม่ชีบอกอะเหมือนเรื่องผัวๆเมียๆน่ะแต่งงานก็คือเรื่องผัวๆเมียๆแต่ว่าเพื่อความเร้าให้เกิดความสนใจอะไรเงี้ยหลงใหลในธรรมะนั่นแหละมันก็ให้เหมือนกับว่าผู้ชายหลงผู้หญิงผู้หญิงหลงผู้ชายอะไรประมาณนี้แหละสุญญตามันก็
เป็นยังไงมันก็เป็นหญิงสาวเสมอแหละเป็นอนันตการของมันคำว่าสุญญตาเป็นที่ต้องการของผู้รู้ธรรมพูดเพื่อแบบให้ล่อใจด้วยให้คิดถึงส่วนที่ไม่เปลี่ยนแปลงของสังคตธรรมของวิสังขารที่มีมาแต่ที่มันให้แต่ความสดชื่นอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีทุกข์อยู่ตลอดกาลนานนี่แหละหมายถึงสุญญตานางสาวสุญญตาอะไรเงี้ยมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อนั่นแหละตั้งหัวข้อมาเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเชื่อให้คนหลงไหลในนางสาวสุญญตาแล้วก็พยายามที่จะแต่งงานกับเขาให้ได้เออด้วยการปิ้งช้างเป็นเดิมพันเออถ้ามันไม่ปิ้งช้างมันก็ไม่ได้แต่งกับนางสาวสุญญตาอันนี้นะเออคนที่จะแต่งนั้นไม่มีความเป็นหญิงเป็นชายนะเออแต่ปัจจุบันนี้การเรียนพระไตรปิฎกไม่ยากแล้วนะแม่ชีพูดแบบสมัยก่อนสมัยรุ่นอาจารย์เจ้าคุณท่านก็ยังบอกว่ายากเคยได้สนทนากับท่านแล้วเออท่านก็บอกว่ายากกว่าจะนั่นแล้วท่านก็เรียนได้จบประเรียนธรรม8ก็ไม่ธรรมดาค่ะการเรียนพระไตรปิฎกเดี๋ยวเนี้ยไม่ยากไม่ต้องมันก็ไม่ต้องปิ้งช้างอีกแล้วมันก็มีวิธีอุปกรณ์อะไรที่มาเรียนให้มันแตกฉานได้ง่ายนะเออไม่ต้องปิ้งช้างแบบสมัยก่อนเออแต่มีเครื่องมือการสอนอุปกรณ์ที่ดีกว่าแต่ทำไมคะเรียนได้ง่ายกว่าแต่ทำไมมันไม่มีคนเรียนปัจจุบันนี้ไม่มีใครเรียนนะกลับไม่มีคนเรียนไม่ค่อยมีใครรู้บาลีแล้วอืมไม่เหมือนอาจารย์เจ้าคุณเนี่ยอ่านบาลีได้เปิดพระไตรปิฎกเป็นบาลีแล้วท่านก็แปลออกมาได้เออก็คือแตกฉานเลยอะเออเพราะว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนมันไม่ศรัทธาไงมันไม่เหมือนสมัยก่อนเขาไม่ศรัทธาที่จะเรียนตรงนี้แล้วเออไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะแค่ฟังอะไรก็อยากเรียนอยากได้กุศลที่ยิ่งใหญ่มันก็เรียนกันจนหนักอะเออนั่นแหละก็บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันเรียนยากในสมัยก่อนนะแต่สมัยนี้เรียนง่ายแต่ว่ามันไม่มีใครเรียนเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมอะไรคนก็ไม่มีศรัทธาที่จะเรียนมันไม่เหมือนยุคก่อนอยู่แล้วเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุควัตถุนิยมไอ้เรื่องศรัทธาตรงเนี้ยมันก็แทบไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้เลยอะแต่นี่มาพูดเรื่องสุญญตาต่อมันมีคำถามหนึ่งแม่ชีจะถามว่าอันนี้จะเป็นสภาวะสุญญตาของเราของคนทั่วไปเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะเคยสังเกตไหมว่าเราวันหนึ่งอะเรามีความรู้สึกเราเป็นหญิงหรือเป็นชายในวันหนึ่ง24ชั่วโมงอะเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นหญิงเป็นชายแค่ไหนกี่ชั่วโมงกี่นาทีหรือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายแล้วเราเป็นอะไรช่วงเวลานี้ลองสังเกตจิตดูนะอันนี้เป็นให้ดูสภาวะจิตของเราอะถ้ารู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายเต็มที่เลยทั้ง24ชั่วโมงอันนี้ยังยึดในอุปทานอยู่นะฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่อุปทานที่มันซ้อนอุปทานอีกนะเออมันก็เช่นเดียวกับพวกที่มีมันก็คือว่ามันกลายเป็นว่ามันมีกิเลสตลอดกาลอะก็มันคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินนั่นแหละมันจะต้องมีค่ะแม่ชีเชื่อว่าต้องมีมันเป็นถ้าเกิดว่าไม่ไม่คิดใน24ชั่วโมงเนี่ยไม่คิดแต่เรื่องว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ตลอดเนี่ยโอ้มันก็ไม่ไหวนะเออมันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นอนุสัยมันสะสมเป็นอนุสัยเออมันจริงๆนะมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่เราควรจะป้องกันได้นะป้องกันไอ้ความรู้สึกตรงนี้ออกไปเออแต่ว่าคนเราส่วนใหญ่มันก็ไม่กล้าคิดในเรื่องที่มันจะไม่เป็นอะไรเลยเงี้ยเขาไม่กล้าคิดนะคนที่เขาไม่ได้ศึกษาธรรมเลยเขาไม่กล้าคิดว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายเขาไม่กล้าคิดเขาก็ไม่รู้เขาคิดทำไมเออไม่มีได้ไม่มีเสียอะไรเงี้ยไม่สุขไม่ทุกข์อะไรเนี่ยเขามีไหมเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะทุกข์ด้วยแต่ว่าอยากได้ความสุขอย่างเงี้ยอย่างหญิงหรืออย่างชายอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องเหล่าเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบถ้าปุถุชนทั่วไปมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากพูดยากดีไม่ดีมันก็ว่าเราบ้านะพูดแม่ชีก็ไม่ได้จะพูดได้ทุกคนหรอกนอกจากว่าญาติธรรมที่เขามีความสงสัยถามอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ถามเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะนำเสนออะไรมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยที่เรามีความรู้สึกว่าในวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายหรือว่าเราไม่เป็นหญิงเป็นชายเนี่ยสักมีมากน้อยแค่ไหนใน24ชั่วโมงเนี่ยจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงที่สุดแล้วนะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าอ่ารวบรัดที่สุดและเข้าใจในเรื่องเนี้ยนิพพานเรื่องการหลุดพ้นหรือความว่างเนี่ยให้ได้มากที่สุดเลยจะมีไหมบางวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลยมีไหมมันต้องมีเอ่อเราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ต้องการอะไรหรือเราไม่มีอะไรช่วงตรงนั้นให้ดูสภาวะจิตตัวเองบางวันอาจจะ
มีมากมีน้อยอะไรแล้วแต่ แล้วแต่วัยการศึกษาและสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยถ้าเป็นวัยรุ่นหรือเด็กอะไรเงี้ยไอ้ช่วงที่แบบไม่มีไม่คิดอะไรไม่ต้องการอะไรมันก็จะน้อยมันจะน้อยเขาก็มัวสิ่งแวดล้อมด้วยมันเป็นอะไรด้วยเออแล้วก็มันจะมีความหมายไอ้เรื่องความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยถ้าไม่เป็นหญิงเป็นชายแล้วมันเป็นอะไรจิตใจมันกำลังทำอะไรอยู่คำถามสุดท้ายคือว่าสุดท้ายแล้วเวลาไหนสบายที่สุดเออเวลาที่มีความรู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายมีความต้องการอย่างหญิงมีความต้องการอย่างชายเงี้ยแล้วเวลาที่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยไม่รู้สึกว่าเราเป็นหญิงหรือเป็นชายน่ะเราสังเกตว่าเวลาไหนเราสบายที่สุดมันจะมีนะ ถ้าเรายังคิดว่าเราเป็นผู้หญิงนี่จะไปซื้อกระเป๋าอะไรเงี้ยตามแบบผู้หญิงเนี่ยแต่เวลาไหนที่เราแบบไม่ได้มีความคิดตรงนี้ไม่รู้สึกตรงเนี้ยเวลาไหนสบายที่สุดให้สังเกตดูลึกแล้วจะตอบได้ว่าในขณะเวลาที่เราสบายที่สุดในขณะที่จิตมันไม่ถูกรบกวนนั่นแหละคือสบายที่สุดจิตไม่ถูกรบกวนมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเร่งเร้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มันจิตมันดังนั้นน่ะจิตมันว่างมันไม่ถูกรบกวนอะไรข้างนอกจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเวลานั้นเราสบายที่สุดอันนั้นน่ะเราได้อยู่กับสวนป่าแล้วเออแต่ส่วนใหญ่คนนี้พวกท่านน่ะเป็นนักปฏิบัติมาก่อนอะมันต้องน่าจะได้อะเออข้อที่ว่าจิตใจอะมันคนที่มันไม่ได้เคยคิดเรื่องเนี้ยมันก็จะวันๆทำแต่งานอะไรเงี้ยเอ่อมันก็เป็นจิตที่มันไม่เหมาะสมกับที่จะศึกษา จริงแล้ววันๆเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้เลยอะมันเพราะว่ามันถูกครอบงำจากกิเลสสิ่งยั่วยุภายนอกเยอะเกินไปไม่ว่าจะเป็นหนังละคร social อะไรพวกเด็กๆวัยรุ่นนั่นแหละเออยิ่งลึกๆเข้าไปแล้วอะมันก็ไม่มีทางจะรู้สึกว่าเราเวลาไหนที่เราไม่มีอะไรไม่มีเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นเวลาที่สบายที่สุดเลยนะให้สังเกตดูเราเป็นผู้เป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราก็จะดูว่าเวลาที่เราไม่ได้เป็นไม่รู้สึกว่าเราเป็นอะไรเลย เวลาเนี้ยสบายที่สุดที่เราไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจเราอะไม่มีเรื่องเร่งเร้าอะไรของเราเนี่ยสบายที่สุดเลยนะเอออันนี้เป็นช่วงที่อยู่กับสุญญตานะเออแล้วมันก็ถ้ามันยังไม่มันยังแต่งงานไม่ตลอดกาลมันก็ยังมีบ้างไงเราได้แต่งงานกันบ้างแล้วก็เราหย่ากันไปอะไรก็ว่ากันไปเอออันนี้เป็นคำที่หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเคยสนทนากับผู้ที่มาหามานั่งคุยกันนะหลวงพ่อก็พูดเรื่องนี้ปรากฏว่าชาวบ้านเขาไม่สนใจ พ่อก็พูดไปคนเดียวเหอะง่วงนอนด้วยเออแสดงว่าเขาเข้าใจไม่ได้เขาไม่เข้าใจหรอกว่าเรื่องสุญญตาเรื่องว่างอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากฟังเรื่องนี้แต่ความเป็นจริงแล้วเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นอะไรเรามีอะไรนั้นเรียกว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นอะไรเรามีอะไรไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเรียกว่ามันสิ้นพูดอุปมาเหมือนแบบสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละมันเป็นเวลาที่เราสบายที่สุดเออหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าล้มละลายอะไรนี่นะหมายถึงว่าเราไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรน่ะแต่ถ้าเกิดสิ้นเนื้อประดาตัวโดยความเป็นจริงแล้วทำใจได้อันนี้ก็ดีนะมันก็จะเป็นเวลาที่เราสบายที่สุดเราไม่ได้ยึดอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วเป็นของเราจริงๆอะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจริงๆแล้วก็มันสุดแล้วมันก็ถูกต้องที่สุดนี่แหละคือหัวใจคือแก่นของพุทธศาสนาเออ เป็นสุญญตาอันนี้คือสภาวะของสุญญตาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรไม่มีอะไรเลยเนี่ยช่วงขณะจิตหนึ่งที่มันต้องมีอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คนไม่สนใจในคนทั่วๆไปไม่สนใจมันแล้วเขาก็พยายามจะเข้าใจด้วยแม่ชีก็เคยมาพูดอ่าญาติอะแหละเขาก็ไม่ฟังเรากลายเป็นอายเขาไปเลยนะก็เลยว่า ตั้งแต่นั้นมาก็เราจะพูดเรื่องเนี้ยเราก็ต้องดูก่อนดูด้วยมันควรจะพูดกับบุคคลไหนเออเวลาที่เรามีความสบายที่สุดนั่นแหละเป็นเวลาที่เราได้แต่งงานกับสุญญตาจะเป็น5 นาทีแล้วหย่ากันก็ได้เดี๋ยวนะมันก็ยังมีเพียงแต่ว่าอันนี้แม่ชีชี้เป้าไปว่าช่วงเวลาเนี้ยแม้ว่ามันจะมีแค่2 นาที5 นาทีช่วงเวลานี้แหละเป็นจิตที่แต่งงานกับสุญญตาอยู่กับสุญญตาลักษณะ สภาวะจิตแบบนี้นั่นแหละเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมันอาจจะมีจริงสำหรับบางคนเท่านั้นหรือจะเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็ยังชาวบ้านทั่วไปชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็แล้วกันนะ
มันมีเวลาที่เขาไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรนั้นเขาก็ได้แต่งงานกับสุญญตาชาวบ้านทั่วไปนะไม่ได้ปฏิบัติธรรมน่ะอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายรวบรัดที่สุดอะไม่ได้ปฏิบัติก็เหมือนปฏิบัตินะเออแล้วเขาก็ลืมไปว่าเขาเป็นอะไรมันมีอะชีวิตชาวไร่ชาวนามันจะมีเวลามากแล้วก็เขาก็ได้อยู่กับสุญญตาเนี่ยมันเหมือนได้พักสมองได้พักอิริยาบถอะไรช่วงเนี้ยที่มันปล่อยไม่อะไรไม่ฟุ้งไม่อะไรเนี่ยช่วงเนี้ยมันนี่แหละแต่ว่าอ่าคนเรียกว่าคนบ้านนอกอะแหละเขาจะมีเวลาตรงเนี้ยเยอะแต่คนในเมืองถ้าเปรียบเทียบกับคนในเมืองหรือในกทมในกรุงเทพเนี่ยนะคนกรุงเทพที่ป่วยเป็นโรคจิตโรคประสาทเยอะเพราะอะไรเขาไม่มีเวลาตรงนี้เลยเขาไม่ได้แต่งงานกับสุญญตาวันๆเขาทำแต่งานก็เป็นชีวิตที่น่าสงสารแต่ว่ามันอย่างน้อยที่สุดอะมันต้องมีเวลาที่เขาจะนอนหลับแม่ชีเคยพูดแล้วว่านิพพานชิมลองอะลองสังเกตเวลาเราจะเคลิ้มหลับอะช่วงนั้นแหละที่จิตมันว่างอันนั้นสภาวะตรงเนี้ยจิตมันว่างที่แม่ชีเคยพูดว่าอันเนี้ยมันเป็นสภาวะนิพพานนะอาจจะเป็นนิพพานน้อยๆก็ได้ไม่ใช่นิพพานถาวรแต่ให้รู้ว่าเนี่ยสภาวะแบบนี้แหละให้พัฒนาจิตเราให้มันเป็นสภาวะแบบนี้เออถ้าไม่ได้นอนหลับมันไม่ได้นะมันเวลานอนหลับอะเวลาจะนอนน่ะแต่ส่วนใหญ่คนนอนแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมเขาก็นั่นแหละเวลานั้นนั่นแหละแต่เขาไม่รู้ไงจิตมันไม่ทุกข์นะตรงนั้นน่ะเอออย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้นอนมันก็บ้าสิมันไม่ได้แล้วจิตใจมันก็แบบถ้าเกิดจิตใจมันเร่าร้อนเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยวันหนึ่งน่ะมันก็ได้แต่งงานกับสุญญตา2-3นาทีก็ยังมีให้สังเกตดูแต่พวกท่านน่ะแม่ชีเชื่อว่าอันนี้แม่ชีมาชี้จุดว่าตรงนี้แหละเราได้มันมีจิตที่ว่างลักษณะสภาวะแบบนี้เออชีวิตนักบวชพวกพระภิกษุเณรชีแล้วตัวแม่ชีเนี่ยแหละมีเวลาอยู่กับสุญญตามากกว่าพวกท่านนะก็ได้เปรียบเพราะอยู่กับวัดอะมันไม่มีอะไรให้มานั่งคิดหาเงินหาทองอะไรมันก็จบไปแล้วตรงนั้นน่ะฉะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะเป็นโอกาสที่ผ่องใสเลยมันไกลจากสิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ยได้มากกว่าเออได้มากกว่าแล้วก็ได้อยู่กับสุญญตามีมีเวลามากกว่าคนทั่วไปพระท่านก็ศึกษาธรรมไปในขณะที่ท่านศึกษาธรรมในท่านอยู่ในวัดจำศีลภาวนาอะไรไปเนี่ยท่านก็ไม่ได้คิดอะไรท่านก็จะตัดเรื่องนี้ออกไปแล้วแต่บางท่านนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ได้คิดเรื่องทางบ้านทางอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาท่านทั้งหลายก็ได้อยู่กับสุญญตาไงลักษณะจิตที่มันเป็นแบบเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรชีวิตมันอะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีรสมีชาติอะอืมไม่น่าสนใจอะไรบางคนเขาก็ว่าอย่างงี้ไปมีค่ะมีคนพูดชีวิตอะไรที่มันไม่น่าสนใจไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วมันก็พูดกันไม่รู้เรื่องนะถ้ามันพูดกับเราเนี่ยเออแต่นี่หลวงพ่อบอกว่าโดยเฉพาะที่หลวงพ่อพูดเองนะที่ต้องออกตัวก่อนก็บอกว่าดูพวกที่ตั้งต้นเป็นผู้รู้ธรรมเนี่ยเนี่ยแหละพวกเนี้ยเขาจะติดตัวหนังสือติดหลักเกณฑ์คำพูดภาษาคนเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้อะบางทีหลวงพ่อเคยโดนไงโดนว่าเป็นผู้ทำลายล้างไอ้พวกเถรวาทไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างหลวงพ่อก็มาพูดให้ฟังว่ามันเป็นอย่างงี้แต่ที่จริงแล้วเรื่องไอ้เรื่องสุญญตาเนี่ยมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ยอมรับก็ว่ามันเป็นของมหายานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุญญตาจริงๆแล้วมันอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็ตรงที่สุดแล้วก็น่าสนใจที่สุดด้วยสุญญตาถ้าอ่าคนรุ่นหลังไม่มีสนใจเรื่องสุญญตาตำรามันเปลี่ยนไปไม่มีคำว่าสุญญตาเนี่ยศาสนาพุทธก็ไม่อยู่แล้วนะเพราะแก่นพุทธศาสนาคือสุญญตาเออนะแล้วสุญญตาสภาวะสุญญตามันเป็นสภาวะถ้าเรารู้ตรงนี้สนใจตรงเนี้ยมันจะเร็วและสะดวกแล้วมันเป็นธรรมชาติด้วยเออแล้วตรงเนี้ยมันเป็นธรรมชาติเป็นการปฏิบัติธรรมชาติไม่ต้องมีอะไรเออยกตัวอย่างเว่ยหลังเขาพูดเว่ยหลังเนี่ยของจีนนะเขาก็พูดถึงส่วนลึกของธรรมะอันเนี้ยมันเป็นส่วนลึกของธรรมะเออส่วนการมีอะไรทำอะไรมันก็เพราะว่ามันเป็นความต้องการของกิเลสเออไม่ว่าจะเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังอะไรเงี้ยอยากเป็นพระอรหันต์ด้วยนะอยากได้นิพพานด้วยนะนั่นแหละมันเป็นกิเลสเพราะอะไรเพราะมันมีอยากไงฉันอยากเป็นนิพพานยังมีฉันนะฉันอยากเป็นฉันอยากเป็นพระอรหันต์ ต่อเมื่อคุณไม่อยากอะไรนั่นแหละพระอรหันต์จะมาเลยเออ
นิพพานจะมาไม่อยากได้นิพพานไม่อยากอะไรแล้วนิพพานจะปรากฏตรงหน้ามันไม่ได้เป็นสิ่งปาฏิหาริย์อะไรนะเพราะคุณหมดตัวอยากไงหมดตัวอยากแล้วอะนิพพานมันปรากฏขึ้นเลยอะปรากฏขึ้นในใจอะอันเนี้ยเราก็พยายามที่จะศึกษาให้เข้าใจสังเกตดูให้ดูว่าจิตว่างเป็นสุญญตาเนี่ยในวันหนึ่งอะ24ชั่วโมงอะมันมีสักเวลาไหนบ้างที่เราเป็นแต่ที่สังเกตง่ายๆคือเวลาเราจะนอนหลับเนี่ยสังเกตง่ายแต่ถ้าบางคนที่มีกำไรในชีวิตก็คือว่ามีเวลาว่างมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะได้อยู่กับสุญญตาได้นานหน่อยเป็นเวลาที่เราไม่ทำอะไรเลยคือจิตมันไม่ทำอะไรเลยแต่ว่ากายมันอาจจะทำนะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหรือไปเดินออกกำลังกายอะไรก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายก็ได้แต่จิตมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอันนั้นก็อยู่กับสุญญตานะเพราะมันไม่มีตัวกูของกูอืมมันทำอะไรได้หมดเลยจิตอะเออจิตมันมีแหละมันไม่ใช่ว่าที่แม่ชีเคยพูดเรื่องความว่างของที่พระเจ้าตรัสอะมีหมดทุกอย่างเลยจิตมีหมดเลยทำอะไรได้หมดเลยแต่มันไม่ประกอบไปด้วยการยึดมั่นในอุปทานมันมีแค่ตรงนี้แหละหรือมันไม่ต้องไปทำแบบเอ่อต้องการทำอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจคำว่าอย่างเงี้ยเขาบอกอ่าเวลาเราทำตัดอะมันคิดมันอะไรได้หมดเลย แต่มันจะไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นในที่จิตสังขารไม่ยึดรู้ว่าจิตสังขารมันทำงานอยู่แต่เราก็ไม่ยึดอันเนี้ยให้เข้าใจว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างเนี่ยคือมันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เว้ยหลังพูดนะแต่เราพูดว่าทำงานด้วยจิตว่างเนี่ยมันยกผลงานให้ความว่างว่าเป็นนามกรยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นตายเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ทีแรกก็คือว่าทำตัวตายเหมือนตายก่อนตายเนี่ยพระอรหันต์แต่งงานกับสุญญตาตลอดกาลเลยตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีอันนี้เป็นภาษาใต้นะแต่หัวทีก็คือตายก่อนตายนะคนใต้ลองแปลดูใช่ไหมไม่ถือว่าน่าจะใช่แบบนี้แหละเพราะว่าหลวงพ่อเคยบรรยายออกมาแล้วจิตว่างเนี้ยมันอาจจะอย่างที่บอกจะวิ่งอยู่ก็ได้วิ่งออกกำลังกายเนี่ยไปเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายแต่มันทำด้วยจิตที่มันไม่มีตัวกูของกูอืมบางคนเถียงนะเอ้าไม่มีตัวกูของกูแล้วมึงเอาไปวิ่งทำไมมีมีคนเถียงแบบนี้ด้วยอ้าวเราก็วิ่งเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อสุขภาพอะไรของเราก็ว่าไปแต่ถามว่ามันเป็นตัวกูไหมวิ่งเพื่อจะไปประกวดใครจะไปดูเด่นอะไรกับใครหรือเปล่าวิ่งอวดใครหรือเปล่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ตรงนี้ไงเออ อันนี้ก็เคยยกตัวอย่างเรื่องการอ่าถกธรรมกับหลวงพ่อกับนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนายกคือที่เคยพูดไปแล้วเอ่ออย่างในพระบาลีที่พระเจ้าตรัสว่าอ่าอันเนี้ยหลวงพ่อพูดเรื่องความว่างเนี่ยท่านคฤกานายกคฤกาพูดในความหมายเป็นภาษาโลกจิตว่างมันจะทำอะไรได้ว่างมันทำอะไรไม่ได้จิตมันว่างอยู่แต่หลวงพ่อพูดในภาษาธรรมมันก็จะเถียงกันไม่จบหลวงพ่อก็เลยพูดเลย แล้วเถียงสู้เขาไม่ได้ด้วยนะหลวงพ่อก็ไม่อยากเถียงไม่ก็มันจะมีประโยชน์อะไรในพระบาลีบอกว่าพระเจ้าตรัสบอกว่าอย่างเช่นพระเจ้าบอกตัดกับองคุลิมานว่าเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดคำว่าหยุดคำนี้นะพระพุทธเจ้าน่ะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคำว่าเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดเนี่ยสมัยก่อนแม่ชีอ่านตรงเนี้ยแม่ชีเข้าใจว่าอ๋อพระพุทธเจ้าห้ามองคุลิมานให้หยุดฆ่าคนเออแล้วองคุลิมานหยุดเลยเหรอ มันเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะแต่พระพุทธเจ้ามีพระสัพพัญญูที่รู้จิตขององคุลิมานว่าถ้าพูดคำนี้องคุลิมานสามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลยหยุดก็คือองคุลิมานเข้าใจทันทีเลยว่าเอ่อหยุดมีตัวตนหยุดการยึดมั่นถือมั่นนี่แหละหยุดต้องการนั่นต้องการนี่เพื่ออยากได้นั่นได้นี่อันนี้เป็นการหยุดจริงๆพระเจ้าบอกท่านหยุดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หยุดตรงนี้องค์ที่มันเข้าใจเลยหยุดตรงนี้เออแต่พวกเราสมัยแม่ชีเด็กๆอะแม่ชีก็เข้าใจว่าโอ๊ยสั่งให้หยุดฆ่าก็ไม่ฆ่าเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเออมันเป็นเรื่องไม่น่าเป็นไปได้อะคือแต่ว่าองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยมีสัพพัญญูมองว่าจิตขององค์ที่มันเนี่ยเป็นจิตที่สามารถต้องพูดคำนี้แหละองค์ที่มันจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเลยบรรลุเลยอะพูดคำว่าแค่ว่าหยุดองค์ที่มันเข้าใจทันทีว่าอ๋อหยุดมีตัวตนยึดมั่นในอุปทานนี่แหละ
องค์ที่มันก็หยุดฆ่าคนแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นอันนี้แหละตอนนี้ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะได้แต่งงานกับสุญญตาก็มันไม่พ้นเรื่องสติ มันต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจะไปทำอะไรก็ได้ จะเรียนจะทำอะไรก็ได้หมด แต่มีสติรู้อยู่ตรงนั้นนั่นแหละเออดูจิตดูใจตรงนั้นน่ะจิตดูจิตให้มันรู้ว่าเราทำอะไร นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยคำว่าจิตว่างไม่ได้หมายถึงว่านอนแข็งทื่อนั่งแข็งทื่อนะไม่ใช่ มีอะไรคิดอะไรได้หมดเลย เดินเหินไปนู่นไปนี่ทำอะไรได้หมดเลยเออเนี่ย ถ้าเกิดไปแปลว่าจิตว่างไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นภาษาที่มันพูดกันไม่รู้เรื่องแต่เราพูดในภาษาธรรมของเรานะพวกเราพูดในภาษาธรรมได้เนี่ยมันก็อันนั้นเป็นภาษาคนมันก็จะพูดกันไม่เข้าใจอันนี้แหละภาษาคนภาษาธรรมเนี่ยมันก็เอ่อให้มันเข้าใจกันแต่พวกเรานะพูดภาษาธรรมเนี่ยคิดว่าน่าจะรู้เรื่องกันแล้วเราก็ไม่ติดอยู่ตรงนั้นแล้วอันเนี้ยแต่ละเรื่องในที่แบ่งปันในวันเนี้ยก็พยายามเข้าใจให้มันลึกๆเข้าไปเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดได้กับแต่ละคนไม่มาชี้ให้รู้ว่าภาวะสูญญตาภาวะว่างเนี่ยมันเป็นตรงนี้มันก็สังเกตง่ายๆนั่นแหละง่ายๆตรงนี้ว่าวันหนึ่งอะเรามีภาวะตรงนี้ไหมมันมีสภาวะตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้คิดอะไรเราไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายมันต้องมีถ้าสังเกตดูพอเรามีอยู่ช่วงเวลาตรงนั้นเราก็มามันก็จะอึกขึ้นมาเฮ้ยเออมันจะมีอย่างงี้นะเพราะแม่ชีเป็นอย่างงี้นะแบบว่าเฮ้ยมันคือพระอรหันต์ที่ว่าพระอรหันต์แต่งงานสุญญตาตลอดกาลเพราะอะไรมันเปรียบเหมือนจิตพระอรหันต์เนี่ยเหมือนน้ำที่มันหยดลงใบบัวแล้วมันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยคือจิตพระอรหันต์ไม่สามารถไปจับอารมณ์อะไรมันเข้ามากระทบไม่ได้ไงและจิตพระอรหันต์ไม่จับอารมณ์รับหมดทุกอย่างเข้ามาหมดรู้สึกมีจิตสังขารอะไรได้หมดแต่ว่าไม่รับอารมณ์ตรงนั้นให้มาเป็นทุกข์ พระอรหันต์เหมือนคนธรรมดาไม่ได้มีอะไรพระอรหันต์กวาดลานวัดพระอรหันต์ในวัดเนี่ยหลวงยืมคำของพระอาจารย์เจ้าคุณบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่เฉยๆอยู่วัดบางทีก็กวาดใบไม้ใบหญ้าอะไรกวาดขี้หมาขี้แมวในวัดไปเยอะแยะไปท่านบางท่านก็ไม่ได้แสดงตัวอะไรเอ่อแต่ว่าเหมือนกับว่าอยู่แบบธรรมดาแล้วพระอรหันต์ก็คือเข้าถึงความเป็นธรรมดาแหละที่เราเรียกพระอรหันต์อะมันดูเลิศหรูอลังการแต่จริงๆแล้วมันถึงภาวะจิตที่มันไม่มีอะไรแล้วมันรู้ความจริงหมดแล้วมันแทงไปแล้วมันแทงตลอดทะลุจนจิตเห็นจิตท่านก็บางท่านก็ไม่สามารถที่พูดอะไรได้บางท่านก็พูดอะไรไม่เก่งไงอธิบายไม่ได้ท่านก็รู้ไปแค่นี้แหละไม่จำเป็นว่าจะต้องพระอรหันต์จะต้องมีชื่อเสียงอะไรงั้นอันนั้นมันแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละท่านพระอรหันต์บางท่านก็ไม่สามารถสาธยายทำอะไรได้ไม่สามารถอธิบายอะไรกับใครได้แล้วก็มันก็อยู่ที่จริตเดิมทีธรรมชาติของท่านด้วยมันเป็นยังไงการท่านอาจจะไม่ชอบที่จะพูดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีการถามมีอะไรเนี่ยท่านมีจิตเมตตาอยู่แล้วพระอรหันต์ทุกท่านมีจิตเมตตาค่ะด้วยจิตเมตตาท่านมีอยู่แล้วเมตตาเป็นมีพรหมวิหารติอยู่แล้วมีจิตเมตตากรุณาสุดท้ายเป็นไงเมตตามากๆเขาก็ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็อยู่ในอุเบกขาจิตพระอรหันต์เป็นจิตอุเบกขานะมีอุเบกขานำก็คือไม่ใช่ว่าอุเบกขาวางเฉยโดยไม่ช่วยอะไรนะไม่ใช่ก็คือสุดท้ายแล้วท่านก็จะมีตัวเนี้ยเอ่อก็คือมันก็จะทำให้จิตท่านไม่ทุกข์วางเฉยอุเบกขาไปเลยบางท่านก็ไม่สามารถที่จะสาธยายอะไรได้อธิบายอะไรได้สนทนาอะไรได้ก็แล้วแต่จริตของท่านโดยเหตุปัจจัยของท่านน่ะว่าท่านไม่สามารถที่แต่บางท่านที่แบบอ่านำพาคนให้บรรลุธรรมนำพาคนให้มันอันนั้นก็เป็นอ่าเป็นจิตที่มันเกิดจากความเมตตาของพระอรหันต์กุศลเนี่ยพระอรหันต์ไม่เอากุศลแล้วกุศลหรืออกุศลอะไรท่านไม่สนใจแล้วเพราะท่านอยู่เหนืออย่าพูดถึงอกุศลนะอยู่เหนือกุศลไม่ได้มีตรงนี้แล้วมันเป็นจิตที่มันเข้าถึงความเป็นธรรมดาและท่านก็ไม่กลับไปสู่ที่จะแบบไปจิตอ่ามันเข้าสู่ความเป็นจิตเดิมแต่ท่านอ่าผ่านการเดินทางมาจนเห็นความจริงตรงนี้ไงมันก็เป็นจิตที่จะไม่เกิดกลัวในอ่าการปรุงแต่งอะไรออกมาอีกได้
มันจะเป็นตรงนี้ไปอันนี้ก็อ่าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องสุญญตาที่ว่าพวกท่านน่ะสามารถที่จะเห็นได้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่สามารถจะเห็นได้นะสภาวะตรงเนี้ยลองดูที่จะเห็นชัดแม่ชีจะเห็นชัดตอนที่จะนอนหลับตรงเนี้ยที่มันจิตมันไม่คิดอะไรเลยอะก็มันจะหลับแล้วมันจะคิดอะไรถ้ามันคิดอยู่มันนอนไม่หลับไงตรงเนี้ยลงชัดดูนะแล้วบางคนที่อาจจะทำได้กว่านี้วันๆหนึ่งเราเห็นนะเราสามารถที่นั่งว่างๆอะไรเนี่ยไม่คิดอะไรเงี้ยถามดูมันมีตัวกูไม่มีนะนั่งว่างไม่อยากคิดเรื่องงงเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วหรือไม่ก็เวลาเราเวลาไหนสบายใจแม่ชีสบายใจที่ว่ามันตอนไหนที่มันได้นั่งดื่มกาแฟดำอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเงียบๆอะไรไปอะมันเงียบไปแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรช่วงจังหวะนั้นน่ะมันจะไม่ได้คิดอะไรอืมก็นั่งดื่มกาแฟดำไปมันก็สบายอย่างเงี้ยครับตอนนี้แม่ชีก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดก็มีเวลามีช่วงเวลาแบบอย่างเช่นทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็พิจารณาอาหารแล้วก็ให้พระอย่างเงี้ยก็ทำหน้าที่ของเราไปทำหน้าที่ตรงนี้เราก็ไม่รู้สึกว่ามีความเบื่อหรือไม่เบื่อนะมันเฉยๆมันทำแบบโดยไม่คิดอะไรอะสวดมนต์ก็ทำไปเออก็ไม่ได้ต้องการอะไรเลยสวดมนต์เพื่อบางคนที่เขามาสวดมนต์ที่บอกว่าสวดธรรมจักรเนี่ยจะมีคนอ่าชาวบ้านเข้ามาสวดกันเยอะเขาก็จะท่องให้ได้เพื่อเขาต้องการบุญตรงนี้ไงแต่ละแต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยก็เลยรู้สึกเฉยๆอะเราก็จะแบบเราก็สวดไปเหมือนทำหน้าที่เฉยๆก็ทำงานเป็นการทำงานด้วยจิตว่างนั่นแหละวันนี้ก็มาแบ่งปันธรรมในเรื่องเนี้ยมันเป็นไม่ใช่เรื่องตื้นนะเรื่องลึกนะคะเรื่องสุญญตาและพวกท่านสามารถที่จะเข้าถึงกันได้แบบง่ายๆด้วยเราก็ดูจิตของเราไปอย่างนี้แหละว่ามันมีเราอยู่ตรงนี้ถ้าเรายังไม่ถึงตรงเห็นความจริงจนถึงที่สุดแทงตลอดจนถึงที่สุดเนี่ยเราก็ได้เห็นบ้างในวันหนึ่งเราต้องมีเออนะคะบางท่านก็แทงตลอดถึงที่สุดก็อนุโมทนาก็แล้วกันเออไม่ได้เป็นของถามว่าเป็นของที่แม่ชีเปรียบเทียบเหมือนการปิ้งช้างอันนั้นมันจุดเริ่มต้นที่แม่ชีก็ผ่านการปิ้งช้างมาแต่พวกท่านก็ผ่านมาแล้วนี่พวกท่านก็ผ่านการปฏิบัติมาแล้วจริงๆแล้วการผ่านการปฏิบัติตามรูปแบบเนี่ยมันก็มันเป็นตามเหตุปัจจัยของเรานั่นแหละเป็นไปตามอิทธัปปัจจยตานั่นแหละไม่ได้ผิดอะไรค่ะแต่บางท่านที่ไม่ได้ปฏิบัติตามรูปแบบสามารถฟังธรรมแล้วรู้ได้เลยเนี่ยก็มันเป็นเหตุปัจจัยของเขาเหมือนกันไม่มีใครผิดใครถูกค่ะตามความเห็นนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกเออนั่นแหละก็เป็นผู้ที่เข้าใจธรรมรู้ธรรมมีภูมิธรรมจนแจ้งแทงก็จะเห็นความไม่มีไม่เป็นไม่ผิดไม่ถูกไม่สุขไม่ทุกข์อยู่แบบธรรมดาสุดๆเลยเออไม่ถึงก็ยังไม่ธรรมดายังไม่ถึงความเป็นธรรมดาก็มันก็จะมีความทุกข์เข้ามาเจือปนอยู่ด้วยไงถึงความเป็นธรรมดาแล้วไม่มีอะไรเลยเออไม่มีคำว่าเป็นอริยะบุคคลเป็นอรหันต์เป็นอะไรนะมาถึงตรงนี้แล้วนะมันก็พูดเป็นอารมณ์ของอรหันต์อะไรเขาก็ไม่ท่านก็จะไม่พูดแล้วท่านก็บอกท่านก็เข้าใจแล้วเข้าใจธรรมทั้งหลายของพระเจ้าแล้วเออมันก็ท่านก็จะแบบไม่ได้สนใจอะไรนะที่มองอะไรที่มันจะวิเศษมีอะไรไหมท่านก็ไม่มีแล้วไม่มีมันมองทุกอย่างเป็นธรรมดาไปหมดนะมันไม่มีคำว่าเขาบอกว่าเราปฏิบัติให้ถึงความเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นไอ้ตามหลักบัญญัติที่เขาว่ากันไว้แต่พอถึงจริงๆจนจุดสุดท้ายเนี่ยไม่มีคำว่าอริยะอยู่ตรงนั้นคำว่าอริยะไม่มีไม่มันเป็นอะไรอริยะไม่มีมันเป็นปรมัตถธรรมล้วนๆคือธรรมชาติล้วนๆเดิมทีมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เข้าถึงความเป็นเดิมทีของมันแต่ว่าที่เรามองไม่เห็นเดิมทีมันมีอารมณ์เราจิตไปจับอารมณ์เข้ามากระทบตรงนั้นแหละมันก็ทำให้เราหลงทางเนี่ยมันเป็นเรื่องของพอถึงตรงนี้แล้วเราจะมองไม่เห็นเป็นตัวเราตัวเขาตัวอะไรมันเป็นเรื่องของจิตที่มาอาศัยกายกว้างอะไรเนี่ยหนาศอกยาววาหนาคืบอะไรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเออเราจะมองไม่เห็นว่าเป็นตัวเราเป็นอะไรได้เลยเอออันนี้ก็ขอให้พวกท่านเนี่ยก็ลองดูนะลองสังเกตดูอันนี้สภาวะที่เราจะเห็นสุญญตาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แม่ชีก็เอาสภาวะตรงเนี้ยมาชี้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันเห็นได้
ช่วงหนึ่งยกเว้นเราจะไม่สังเกต เราจะไม่สังเกต แต่พอมันผ่านไปปุ๊บจะนึกว่าเอ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้คิดอะไรเลยอะเมื่อกี้เราสบายใจจังเลยนะเอาเป็นว่าเวลาไหนที่ท่านสบายใจน่ะเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาของท่านได้แต่งงานกับสุญญตาเวลาไหนที่สบายใจไม่มีเรื่องเร่งเร้าทางจิตทางใจไม่มีนู่นมีนี่อะไรให้เราต้องทำนู่นทำเนี่ยนั่นแหละเป็นช่วงนั้นแหละที่เราสบายใจที่สุดไม่มีตัวมีตนนะคะไม่มีตรงนั้นค่ะก็วันนี้ก็แม่ชีก็ขอบรรยายธรรมในเท่านี้นะคะ ก็มีท่านไหนที่อยากจะสอบถามก็ได้นะคะคุณพจน์ปิดเครื่องเลยเนาะ